เสียดายล้มไปหลายต้นเลย เจอลมนะคะเพื่อนๆค่ะแต่เสียดายมากที่สุดเลยคือต้นใหญ่นู้นเนาะเพราะว่ามันเป็นมะละกอพันกรอบกรอบมากสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้นะคะสาวนัดพาเพื่อนๆมาดูนะคะต้นมะละกอนะคะโดนพายุพัดค่ะเพื่อนๆค่ะหักไปนะคะ3 ต้นนะคะล้มนะคะล้มทับเล้าไก่นะคะมะละกอต้นนี้อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะโดนพายุเนาะสาวนัดก็ไม่คิดว่าเขาจะล้มนะมันก็เอียงเฉยๆเนาะแล้วก็เอาไม้เอาอะไรมาค้ำเนาะมันค้ำไม่อยู่นะคะก็หักไปแล้วนะคะเดี๋ยวสาวนัดพาเพื่อนๆไปดูนะคะค่ะเพื่อนๆค่ะดูสิโอ้ยทนุถนอมประคบประงมนะคะต้นนั้นนะคะต้นนี้นะคะคอหักเลยดกมากเลยนะคะหักไปทั้งหมด4 ต้นนะคะไม่ใช่3 ต้นนะคะเพื่อนๆนี่นะคะต้นนี้มะละกออร่อยมากต้นนี้ต้นอร่อยมากต้นใหญ่ด้วยนะคะกรอบด้วยล้มทับเล้าไก่เซไปเลยนะคะเนี่ยต้องทำใหม่นะคะเล้าไก่สาวนัดมันเอียงนะคะเพื่อนๆมันเอียงไปทางเล้าไก่เนาะก็กลัวเล้าไก่จะหักจะเซไปกว่านี้ก็เลยตัดทิ้งนะคะตอนแรกว่าจะเอาไว้เสียดายอร่อยมากดูเพื่อนๆเนี่ยอันนี้แมลงเจาะแล้วนะคะเพราะว่าเหลืองแล้วเนาะกรอบมากเลยเพื่อนๆเนี่ยกรอบมากกรอบอร่อยต้นเนี้ยเนี่ยโอ้ยเสียดายลูกใหญ่มากเลยอันไหนที่มันสุกก็เอาไว้ทำปุ๋ยหมักเนี่ยเสียดายมากเลยดูเพื่อนๆดูเก็บ1 ตะกร้าเลยนะคะนู่นนะคะคอหักต้นสวยๆนะคะต้นนั้นเนาะที่สาวนัดถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะล้มไปแล้วนะคะจับตั้งคืนเผื่อเขาจะรอดนะคะตัวนี้ไม่ตัดนะคะไว้อันนี้ไม่ตัดนะคิดว่ามันรอดนะก็จะค้ำไว้อย่างนี้แหละเพื่อนๆดูสิลูกสวยมากเลยเสียดายไม่อยากจะตัดทิ้งแล้วก็ต้นนี้ที่สาวนัดเคยถ่ายให้ดูเนี่ยต้นเนี้ยที่สาวนัดถ่ายให้ดูเนาะมันอยู่มุมเนี้ยนะคะเพื่อนๆหักเลยดูสิโอ้เสียดายมากๆเลยสาวนัดเป็นคนชอบกินมะละกอสุกนะคะอันนี้ก็ไว้อย่างนี้แหละดูลูกเขาเพื่อนๆดูลูกยาวสวยต้นนี้นะมันกรอบมากมันเป็นมะละกอพันกรอบนะที่สาวนัดซื้อมาปลูกเนาะฝั่งข้างนี้ก็เหลือต้นเดียวเสียดายจริงๆเลยอันนี้ก็ลูกมะละกอนะคะเพิ่งเกิดเนาะสาวนัดก็ลงอีกนะชอบมะละกอชอบปลูกมะละกออันเนี้ยที่แตกกิ่งนะคะเพื่อนๆก็ออกแล้วออกทุกกิ่งเลยนะคะลูกเขาตัวเนี้ยก็โค่นนะคะล้มตึงนะแต่เสียดายก็เลยจับตั้งคืนเพราะว่าต้นเขายังเตี้ยอยู่นะคะมันจับตั้งได้ต้นนู้นมันสูงแล้วนะมันจับตั้งกว่านั้นไม่ได้เนาะก็เลี้ยงไว้ให้แค่ลูกเขาสุกนะคะก็จะตัดทิ้งเหมือนกันโอ้ยเสียดายล้มไปหลายต้นเลยเจอลมนะคะเพื่อนๆค่ะเจอลมแต่เสียดายมากที่สุดเลยคือต้นใหญ่นู้นเพราะว่ามันเป็นมะละกอพันกรอบกรอบมากเนี่ยดูสิต้นเล็กๆเองออกดอกแล้วไม่ใช่ต้นเขาจะสูงนะคะต้นเขาเล็กนิดเดียวแต่ก็ออกดอกแล้วเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็รุ่นใหม่มาดูแล้วแหละครั้งหนึ่งเนาะมันก็แค่เอียงเฉยๆนะไม่นึกว่ามันจะล้มไปนะอันนี้ก็ลงเป็นต้นใหม่แล้วนะฝั่งนี้ก็ลงนะคะเสียดายมะละกอไม่น่าล้มเลยเอาไปแจกพี่น้องกินดีกว่า
คนละหน่วย2 หน่วย โอ้เสียดายมากๆเพื่อนๆค่ะค่ะคลิปนี้สาวนัดก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ